พี่นุ่นดีเจไลน์มาวันนี้ฮะอาญาดีใจไล่วันนี้เป็นงานสิริมงคลของลูกสาวดีใจสุดปลื้มใจปลื้มปิติไล่ดีใจDon't go anywhere. สบายดีทุกท่านขอให้ขอบใจแล้วขอขอบใจหลายๆที่ทานมางานสิริมงคลของพวกน้อยในวันนี้ว้าว First of all, my absolute admiration goes to Tyler. Thank you for being the man that I have always definitely needed. Your kindness and